น้องฟูเบตเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะไปกินเยลลี่หลากสีทุกคนเดี๋ยวมันบังเยอะมากทุกคนเยอะมากทุกคนเยอะเลยเขี้ยวคมอยู่เลยดูออกมาเลยวู้ผิวดูต่อไปสีเขียวคนดูช่วยแล้วชาติปีโป้เน้นเกี่ยวแกะยากสุดดูคนจูดได้เลยครับงอข้อนู้น่ากินมากกินกันเลยดูทุกคนมันดึงเย้บอมกินกันเลยถ้าซ้ำจับช้อนมาได้กินสีอะไรก่อนสีแดงมันเหมือนหั่นเลยเขาส้มมันจะเป็นสีส้มดูด้วยตึงนั่นเต้คนดูเลยแอปเปิ้ลถือตัวฉุกมันจะกินแล้วนะคนดูด้วยเต้นอยู่ผมหันมาตัวคนดึงถ้ากินรักชัดอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟูเบตเลยค่ะและรักคลิปนี้ของอินมากบ๊ายบายค่ะ